มีชื่อว่าเพลงฝนตกไหมทุกคนที่นั่งอยู่ตรงนี้ผู้ชมที่อยู่ตรงนี้ขอให้ทุกคนช่วยกันร้องด้วยนะคะฟังเพลงดื่มด่ำกับบรรยากาศรอบข้างมีต้นไม้เสียงเพลงแล้วก็มีเพื่อนของเราที่อยู่ตรงนี้ในฐานะนักร้องนะคะเราร้องคนนี้เป็นครั้งสุดท้ายแล้วค่ะก่อนจบม .6 อยากขอบคุณเคซี่ขอบคุณเพื่อนๆกับคุณทุกคนที่ให้ประสบการณ์ดีๆให้กับเราขอบคุณทุกคนจริงๆขอบคุณค่ะ
เยอะจริงๆเป็นยังไงกันบ้างคะสนุกกันหรือเปล่า สนุกไหม สนุกกันมากแค่ไหนไม่รู้แต่ว่าพวกเราสองคนที่ข้างๆเวทีนั้น โยกกันแบบห้ามไม่ได้เลยสนุกมากจริงๆเลยค่ะ แต่ได้ข่าวว่าวงนี้เนี่ยสยามก็แตกมาแล้ว ว้าย สุดยอดมาก นี่เราได้รับเกียรติมากเลยนะคะเนี่ยต้องขอบพระคุณวงของแคสซี่อย่างมากที่มาเล่นในวันนี้ ให้พวกเราชาวบดินทร์สามได้รับชมอะไรดีๆ อย่างนี้นะ เดี๋ยวให้วงพระเคซี่นะคะ แนะนำตัวหน่อยชื่ออะไรอยู่ชั้นไหนเล่นตำแหน่งไหนสวัสดีค่ะ ชื่อนานานะคะ อยู่ม .6/3 เป็นนักร้องค่ะ สวัสดีครับพลอยครับเป็นมือกีตาร์ลูกทุ่งครับอยู่ม .2/10 ครับ สวัสดีครับ ชื่อก้าครับ อยู่ม .2/11 เป็นมือเบสครับ ยูฮู สวัสดีครับผมชินโน่ครับอยู่ม .2/10 ครับเป็นมือกลองครับ ครับอันดาครับม .2/11 ครับกีตาร์ครับ ปัง ชื่อนายครับอยู่ม .4/3 เล่นคีย์บอร์ดครับ ไม่ทราบว่าวงนี้เนี่ยคัดหน้าตากันเข้ามาหรือเปล่า แต่ละคนนี่ดีกรีชั้นเลิศ ใช่แล้ว เอางี้ทุกคนตอนได้ยินชื่อวงเนี้ยคอเคซี่ทุกคนก็คงมีคำถามเหมือนกับเจินและแบมยังไง ของไอหรือเปล่าคะ ที่มาของชื่อวงมาจากอะไรก็คือตอนประกวดม .1 ครับ คือเขาให้คิดชื่อวง ผมไม่รู้จะคิดอะไรครับ ตั้งไปหลายชื่อไม่ได้สักทีก็เลย คิดตามวง Tattoo Color ครับ คือแคปคอปแปลว่าไอเคซี่แปลว่าบ้าครับ ตั้งเหมือนบันของครับ ถือว่าเก๋มีที่มาที่ไปได้เก๋มากอยากทราบเล่นกันสุดขนาดนี้ซ้อมกันนานไหมคะเนี่ย 3 วันครับ 3 วัน โกหกหรือเปล่าโกหกหรือเปล่าโมสานะ ก็ผมไม่มีแฟนนะ เอ้ย แค่อยากเล่นลำดับต่อไปขอเชิญท่านคณะกรรมการนะคะ ให้คำแนะนำคอมเมนต์แก่วงครังเคซี่ค่ะเรียนเชิญค่ะ โอเค3 วันก็ 3 วัน โอเค ก็ระหว่างดูคอร์สเคซี่ไปเนี่ย ก็พยายามว่าจะคอมเมนต์อะไรมันดีวะแบบจะให้คะแนนมันตรงไหนดีวะ อะไรประมาณนี้ ก็ถือว่าถ้าจำไม่ผิดเนี่ยที่พี่มาเป็นกรรมการเนี่ย อันนี้น่าจะปีที่แล้วก็คือแข่งป่ะก็ถือว่าพัฒนาได้แบบดีเลย ก็รักษามาตรฐานซ้อมต่อไป ให้เนี่ยแบบเนี้ยดีละอันเนี้ยสมาชิกอ่ะเล่นตั้งแต่ปีที่แล้วป่ะครับ หรือว่ามีแบบ หมดเลยใช่ป่ะครับอ๋อคราวนี้อยากฝากแล้วกันทุกอย่างดีแล้วเพอร์ฟอร์มดีแล้วคราวนี้อยากฝากไว้เป็นการบ้านหรือว่าเผื่อที่ไปแข่งนอกโรงเรียนอินโทรดักชันอะไรพวกนี้เปิดหัวเนี่ยเราทำได้ดีอยู่แล้วแล้วก็วงเนี้ยเครื่องคอร์ดมันเยอะเปียโนกีตาร์2 ตัวอันดับแรกเลย ถ้าเราแบ่งกันเล่น ให้มันหลากหลายไม่ซ้ำกัน อันเนี้ยจะดีมาก เช่นคนนี้อาจจะตีคอร์ดเปียโนอาจจะกดสตริงยาวกีตาร์ริทึมอาจจะสับอันนี้ลองไปแชร์กันดูไปฝึกไปเป็นสกิลกันดู แล้วก็ไหนๆก็วงตัวตึงใช่ป่ะก็คงได้แบบตึงๆกันแล้วกันไดนามิกเราเล่นมามันแล้วมันดังเท่ากันถ้าเราปรับวงลุ่มให้มันดังเบาให้ท่อนนี้นักร้องเด่นท่อนนี้ให้โซโล่เด่นท่อนนี้ให้คนที่โซโล่หรือเป็นพระเอกเด่นอันเนี้ยจะดีมาก แล้วก็กลองกับยูนิซันเช่นเพลงที่เราคิดมามันจะมียูนิซันเยอะการหยุดการเล่นพร้อมกันพวกเนี้ยเล่นให้คมเล่นให้มันชัดกว่านี้นอกนั้นก็ไม่มีอะไรครับก็สู้ต่อไปครับแล้วก็เดี๋ยวแป๊บนึงครูหนูเล็กเขาฝากมาเดี๋ยวให้ขอคอมเมนต์เลยแล้วกัน โยนซะงั้นฝากนิดนึงดีแล้วแต่ว่านักร้องอาจจะต้องเพิ่มคีย์ทั้ง3 เพลงเลยนะคะโปรดส่งใครมารักจริงๆมันสูงอยู่แล้ว แต่ด้วยความที่เล่นเสียงเราสูงมานั้นพอร้องแล้วจะต้องเงากันมันจุดไปเลยทั้ง3 เพลงเลยอันนี้ฝากไว้เป็นการบ้านใช่อันนี้คือคีย์ออริจินอลหมดเลยนะคะซึ่งคีย์เดิมว่าเป็นผู้ชายแต่ว่าด้วยเสียงเราเป็นผู้หญิงมันสามารถไปกว่านี้ได้อีกพุ่งกว่านี้ได้อีกนะคะถ้าอัพคีย์ขึ้นไปทุกอย่างจะโฟลว์มากนะคะอันนี้ฝากไว้เป็นรายละเอียดเพิ่มเติมในครั้งถัดไปที่ไปแข่งในโชว์ค่ะ
ดีมากค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะขอขอบคุณนะคะ คุณครูหนูเล็กแล้วก็พี่คามนะคะ ก็ต้องบอกจริงๆว่าสุดจริงๆวงนี้นะคะ แต่เดี๋ยวขอเชิญวงคอเคซี่ลงไปพักผ่อนข้างล่างก่อน ใช่อ่ะพูดถึง